อันนี้อะไรล่ะลูกสู้ๆพี่ซื้อพี่เดี๋ยวเริ่มกองแล้ว เดี๋ยวเริ่มกองแล้ว เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วนะ เลือกใคร ไม่รู้ นิด อันนี้อะไรล่ะลูกสู้ๆพี่ ซื้อพี่ เดี๋ยวเริ่มกองแล้ว เดี๋ยวได้ เดี๋ยวเริ่มกองแล้ว เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วนะ เลือกใคร ไม่รู้